คุณแม่จะว่าไหมล่ะไม่ว่าไม่ว่าหรอกคะ ร้อนไหมคะหนูร้อนอ๋อหนูร้อนเหรอหมายถึงเป็นไฟมันร้อนเหรอลูกไม่ร้อนอ่ะหนูร้อนอ๋อหนูร้อนเองพัดลมเป่าหนูแล้วนะช่วยได้เนาะอ่ำ